สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้จะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ 4 ถึง 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ประกาศสำนักพระราชวังเลขาธิการพระราชวังรับพระราชองค์การเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมให้ประกาศให้ทราบทั่วกันว่าโดยที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยตามคำกราบบังคมทูลเชิญของประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภากราบบังคมทูลในนามของปวงชนชาวไทยนั้นทรงพระราชดำริว่าเป็นโอกาสอันควรที่จะได้ประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามพระราชประเพณีเพื่อความเป็นสวัสดิมงคลของประเทศชาติและราชอาณาจักรให้เป็นที่ชื่นชมยินดีของประชาชนผู้มีความหวังตั้งใจอยู่ทั่วกันจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นดังนี้วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระราชพิธีบรมราชาภิเษกและเสด็จออกมหาสมาคมพระบรมวงศานุวงศ์คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณฑียนวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระราชพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธยพระนามาภิไธยและสถาปนาฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศานุวงศ์จากนั้นเสด็จเลียบพระนครโดยขบวนพยุหญาตราทางสถลมากวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เสด็จออกณสีหบัญชรพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราศาสตร์พระสกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นเสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์คณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลส่วนการเสด็จเลียบพระนครโดยขบวนพยุหญาตราทางชลมากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีขึ้นในช่วงการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินปลายปีพุทธศักราช 2562 จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 1 มกราคม พุทธศักราช 2562 พายุ Depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนปาบึกแล้วโดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวทางทิศใต้ค่อนทางตะวันตกเล็กน้อยอย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนและเคลื่อนลงอ่าวไทยในช่วงวันที่ 2-3 มกราคมโดยจะมีผลกระทบต่อภาคใต้ในช่วงวันที่ 3-5 มกราคมประชุมรับมือด่วนวันนี้หวั่นพังราบซ้ำรอยโซนร้อนแฮเรียสถล่มแหลมตะลุมพุกเมื่อปี 2505 แบบจำลองสภาวะอากาศคาดพายุจะขึ้นฝั่งภาคใต้ในระดับโซนร้อนรอยต่อจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดชุมพรราว 7 โมงเช้าวันพฤหัสชายฝั่งทะเลนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรคลื่นยกตัวสูง 4-5 เมตรขึ้นไปปตท.สผ.เร่งอพยพคนออกจากแท่นขุดเจาะกลางทะเลแล้วหนีพายุคืบหน้าฆ่ายกครัวดับ7 ศพลูกเขยเมาฉลองปีใหม่จ่อยิงคู่เขยแม่ยายพี่เมีย2 คนลูกชายหญิง9 ขวบและ6 ขวบของตัวเองเสียชีวิตยกครัว6 ศพก่อนจ่อขมับตัวเองตายตามเป็นศพที่7ในบ้านกลางตลาดพะโต๊ะผู้รอดชีวิตเพียงรายเดียวที่แกล้งตายเป็นน้องเขยผู้ก่อเหตุบอกว่าหลังเจ้าตัวพ้นโทษมือปืนแค้นเมียไม่กลับมาอยู่ด้วยวันเกิดเหตุคนในครอบครัวนั่งสังสรรค์ปีใหม่อยู่หน้าบ้านมือปืนกลับจากดื่มเบียร์ข้างนอกได้ยินเรื่องของคนในครอบครัวนั่งปรับทุกข์พูดคุยกันว่าจะทำอย่างไรกับพี่เขยคนนี้ให้ออกไปจากบ้านนี้เสียทีจู่ๆมือปืนเดินออกมายืนฟังจนเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วมือปืนก็ชักปืนออกมาพูดว่าถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกันก่อนก่อเหตุไล่ยิงยกครัวสยองส่งท้ายปี เขาดาวกำลังจะเลิกแล้วเขาเข้ามาแล้วก็
มาด่าแม่อะไรเงี้ยครับมดอยู่ดีไม่ได้ดีพอพูดแป๊บเดียวครับพูดแป๊บเดียว แล้วก็ขึ้นลำปืนเลยยิงพี่เขยผมพอยิงเสร็จแล้วยิงผมยังไม่ทันได้ตั้งตัวผมปุ๊บแล้วผมทำเป็นแกล้งตายครับแกก็เดินเข้าไปแล้วยิงพี่สาวแล้วก็พี่สาวอีกคนนึงอ่ะเหมือนแบบพยายามแบบจะห้ามจะอะไรเงี้ยก็เลยไปโดนยิงตรงกลางบ้านแล้วหลังจากนั้นผมว่าได้ยินเสียงประมาณเกือบ10 นัดนะแป๊กเสร็จทีนี้เขาก็บรรจุลูกใหม่แล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงประมาณสัก5 นัดคือเรื่องนี้เขาขู่มานานแล้วนะเขาบอกว่าจะยิงให้หมดทั้งบ้านเลยเขาขู่มาตลอดนะขู่จนพวกผมคิดว่าเขาไม่กล้าเขาพูดเล่นอ่ะขู่จนมันไม่น่ากลัวครับเขาบอกว่าวันไหนที่เลิกวันนั้นน่ะวันตายของมึงแล้วก็เมื่อก่อนพี่สาวผมตอนอยู่ชุมพรก็โดนมาเห็นเขาบอกว่าโดนยิงมา2 รอบอ่ะกระแสข่าวพรรคเพื่อไทยเตรียมจะผลักดันคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีคมนาคมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นเมื่อวานนี้ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ออกมาพูดถึงกระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทยเตรียมจะสนับสนุนให้คุณชัชชาติอยู่ในบัญชี1 ใน 3รายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยโดยระบุว่าไม่ใช่กระแสข่าวแต่เป็นเรื่องที่พูดคุยกันในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยโดยจะทำงานส่งเสริมซึ่งกันและกันคุณชัยเกษมนิติสิริแกนนำพรรคเพื่อไทยบอกว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้สรุปว่าจะเสนอชื่อใครบ้างเป็น1 ใน 3บัญชีนายกของพรรคแต่ทั้งคุณหญิงสุดารัตน์และคุณชัชชาติต่างมีความเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของพรรคแกนนำพรรคเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ต่างออกมาปฏิเสธข่าวการจับมือกันเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ยืนยันว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้และยังไม่เคยมีการพูดคุยกับใครใดๆทั้งสิ้นในเรื่องนี้แต่ยอมรับว่ารู้สึกลำบากใจหากต้องจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์เพราะพรรคเพื่อไทยต้องการให้เกิดการคืนประชาธิปไตยที่เป็นสากลดังนั้นพรรคการเมืองที่พรรคเพื่อไทยจะทำงานด้วยต้องเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้สนับสนุนคสช.คุณโพคินพลกุลแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ร่วมคณะของพรรคเพื่อไทยไปหารือกับผู้บริหารรัฐวิสาหกิจด้านการท่องเที่ยวของจีนจนเป็นที่มาของกระแสข่าวนี้บอกว่าการไปจีนของพรรคเพื่อไทยเพื่อเรียกความมั่นใจด้านการท่องเที่ยวส่วนเรื่องการเมืองมีการพูดคุยถามกันบ้างในลักษณะเพื่อนต่อเพื่อนเขาบอกว่าคนจีนชื่นชอบคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและได้สอบถามเรื่องการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นว่าจะมีการร่วมมือกันอย่างไรทางเราบอกไปว่าพรรคเพื่อไทยชัดเจนไม่สนับสนุนพรรคที่มาจากการยึดอำนาจและพรรคที่ต้องการสืบทอดอำนาจพรรคไหนไปหนุนเราไม่ร่วมมือกับพรรคนั้นทางด้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าการจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลต้องเกิดจากความเป็นหนึ่งเดียวเชิงความคิดไม่เช่นนั้นรัฐบาลจะบริหารประเทศบนความสับสนซ้ำร้ายประชาชนจะมองว่ามีการแบ่งผลประโยชน์กันด้วยสิ่งที่ประชาชนและสังคมโลกจับตาคือเราจะกลับมาสู่ความเป็นประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลได้อย่างไรเมื่อเสร็จสิ้นการเลือกตั้งให้เสียงข้างมากที่มาจากประชาชนจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นฝ่ายค้านจะทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติคุณจุติไกรฤกษ์เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงกรณีการอ้างแหล่งข่าวระบุมีดีลทางการเมืองจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยโดยยืนยันว่าเป็นความเท็จพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ปล่อยให้ใครไปดีลทางการเมืองใดๆเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยทั้งสิ้นเป็นเพียงการปล่อยข่าวเพื่อเสี่ยมแสให้เกิดความขัดแย้งในบ้านเมืองการเลือกตั้งต้องแข่งขันกันทุกพรรคจะรู้ผลว่าใครเป็นรัฐบาลหรือไม่หลังจากประชาชนลงคะแนนแล้วเท่านั้นดังนั้นทุกฝ่ายทุกพรรคต้องเคารพความเห็นของประชาชนขอร้องอย่าปล่อยข่าวกันเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคอีแอบแน่นอนรัฐบาลยังคงเดินหน้าลงพื้นที่และประชุมครม.นอกสถานที่อย่างต่อเนื่องโดยนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เต
ตรียมลงพื้นที่เดินทางไปประชุมครม.สัญจรรับปีใหม่กลางเดือนนี้ทันทีระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 มกราคมที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำปางเพื่อติดตามการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและสร้างการรับรู้ความเข้าใจกับประชาชนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเตือนว่าการใช้อำนาจรัฐในช่วงการเลือกตั้งในยุคนี้หากเทียบกับการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาในรอบ 20 ปีถือว่าหนักเป็นพิเศษรัฐบาลชุดนี้ได้รับการยกเว้นให้มีอำนาจเต็มทั้งที่มีกกต.อยู่ยังมีอำนาจเหนือกกต.สามารถปลดกกต.หรือรัฐบาลยังเปลี่ยนหลักเกณฑ์การเลือกตั้งได้อีกต่างจากสมัยตนเป็นรัฐบาลแม้มีอำนาจเต็มเช่นกันแต่ให้รัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งรวมถึงนโยบายที่ออกมาชัดเจนว่าหวังผลเพื่อการเลือกตั้งเช่นข่าวการนำบัตรคนจนไปผูกกับการสมัครสมาชิกพรรคได้รับรายงานในหลายพื้นที่แต่ไม่มีพยานหลักฐานจนมีคลิปวิดีโอของประชาชนออกมายืนยันหวังว่ากกต.ต้องจริงจังรวมทั้งกรณีการระดมทุนด้วยการโกงการเลือกตั้งอย่างเป็นระบบจะทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นที่ยอมรับกับทุกฝ่ายกกต.จะต้องไม่ทำให้มันเกิดขึ้นกกต.ต้องไม่กลัวมาตรา 44 หากหวังว่าจะทำผิดหรือละเว้นแล้วใช้มาตรา 44 คุ้มครองไม่แน่ใจว่าจะคุ้มครองจากสังคมได้หรือไม่จะคุ้มครองทางกฎหมายอย่างเดียวแล้วไม่อยากได้การคุ้มครองจากสังคมเลยใช่หรือไม่หากหวังว่าจะทำผิดหรือละเว้นแล้วใช้มาตรา 44 คุ้มครองก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รับการคุ้มครองจากสังคมได้หรือไม่ส่วนสถานการณ์จะนำไปสู่ความวุ่นวายเหมือนการเลือกตั้งในปี 2500 ตามที่หลายฝ่ายวิจารณ์แต่หวังว่าจะไม่เป็นแบบที่ผ่านมาในโลกปัจจุบันไม่ง่ายที่จะทำอะไรแล้วไม่มีคนรู้สังคมโซเชียลมีเดียมีการถ่ายรูปบันทึกคลิปเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆหากทำอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วจะปิดบังไม่ง่ายเหมือนในปี 2500 แน่นอนคุณจตุรนต์ฉายแสงประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาติพูดถึงกรณีหากเลื่อนการเลือกตั้งจากวันที่ 24 กุมภาออกไปจะมองได้ว่าคุณขอมาเพื่อสร้างความได้เปรียบให้พรรคพลังประชารัฐที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกเพื่อใช้โครงการงบประมาณของรัฐให้เกิดประโยชน์ต่อพรรคนี้และหากการเลือกตั้งถูกเลื่อนออกไปเกิน1 เดือนเป็นไปได้ที่พรรคพลังประชารัฐจะดูดนักการเมืองเพิ่มอีกรอบวันนี้จะเห็นว่าการเบิกจ่ายงบผ่านโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีผลต่อความนิยมของรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐพอสมควรแม้หลายพื้นที่จะมีกระแสตีกลับจากคนที่มีแนวคิดไม่เอารัฐบาลทหารแต่เพื่อความมั่นใจจึงต้องเดินหน้านโยบายบัตรคนจนเพิ่มไม่เช่นนั้นจะแพ้เลือกตั้งได้จนถึงขณะนี้นายกและรัฐบาลยังใช้นโยบายผ่านโครงการต่างๆหาเสียงอย่างไม่จำกัดบวกกับการยังคงอำนาจตามคำสั่งคสช.ยังมีมาตรา 44 แทรกแซงการเลือกตั้งเหล่านี้ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่าเขาจะไม่ใช้อำนาจเอื้อต่อพรรคใดพรรคหนึ่งพรรคพลังประชารัฐคุณชวนชูจันทร์กรรมการบริหารพรรคพูดถึงทิศทางการเมืองหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าทางการเมืองน่าจะเป็นผลบวกที่ทุกฝ่ายต้องเร่งดำเนินการจัดการเลือกตั้งตามไทม์ไลน์ที่วางไว้เพื่อให้พร้อมสำหรับเตรียมการพระราชพิธีสำคัญทำให้เกิดความชัดเจนว่าการเลือกตั้งไม่น่าจะมีการขยับปรับเปลี่ยนไปจากที่วางไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 62ขณะที่กระแสของพรรคพลังประชารัฐดีขึ้นอย่างต่อเนื่องประชาชนเริ่มเข้าใจแนวทางของพรรคคิดว่านโยบายด้านสวัสดิการต่างๆจะสร้างความพอใจให้แก่ประชาชนไม่ปล่อยให้ประชาชนปากกัดตีนถีบแบบเดิมได้อีกหากได้เป็นรัฐบาลพรรคจะพยายามเดินหน้านโยบายทำให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมถึงบ้านเมืองต้องมีความสงบเรียบร้อยและเป็นพรรคใหม่ที่ไม่มีความด่างพร้อยไม่ได้เอาเปรียบใครไฟเผาบ้านวอดเสียหายทั้งหมดที่มหาสารคามแม่เชื่อฝีมือลูกชายเคยขู่ฆ่าพ่อจนต้องหนีเหลืออยู่กันเองแม่ลูก2 คน
แม่บอกทั้งน้ำตาลูกอายุ 24 สติไม่สมประกอบแถมชอบดื่มเหล้าหลังก่อเหตุวิ่งหนีไปกลางทุ่งนาได้ยินเสียงมันเต็มต้องใช้ที่เมนมันเหมือนจ่าเผามันไม่แห่เลยไม่โดนคนอื่นหรอกเพราะว่าฉันบอกไปแป๊บเดียวเองมันบอกฉันว่าเจ้าคู่ไปใส่โดนเจ้าไปไหมฉันล้างสิฉันก็เลยว่าเดี๋ยวแม่เดียวน้ำยาขนมกินกันเนอะฉันล้างสิฉันก็เลยอยากไปแป๊บเดียวบ้านหลังนั้นฉันตั้งน้ำยาได้ฉันเลยเลี้ยวเห็นว่าไฟเป็นอย่างมันคือดำแท้ฉันแหลมนะฉะนั้นจะไฟไหมยังคุณตำรวจจะไปว่าเป็นไหมไม่มีนาว่าไฟขาดพอก็เลยหนีลงไปเลยยอมมันบาปไปทำไหนเราพูดนี่ตำรวจสายไหมจับตัวได้แล้วหนุ่มเผาห้องเช่าในการเคหะวอดกลางเมืองโคราชหลังหนีกบดานบ้านญาติย่านสายไหมชนวนเหตุฉุนภรรยาแจ้งจับคดีทำร้ายร่างกายก่อนหน้าทะเลาะกันเพราะหึงหวงตีหัวเมียแตกใช้สเปรย์ยาฉีดกันยุงกับไฟแช็กจุดไฟเผาที่นอนไฟลุกอย่างรวดเร็วจนตกใจหนีมากบดานบ้านญาติที่กทม.ตำรวจส่งตัวโรงพักโพกลางดำเนินคดีแล้วอุบัติเหตุสยอง5 ศพที่โคราชหนุ่มขับเก๋งกำลังพาครอบครัวไปไหว้พระรดน้ำมนต์เสริมสิริมงคลก่อนมุ่งหน้ากลับกรุงเทพหลังฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่กลับรถกระทันหันถูกรถกระบะพุ่งชนบนถนนสายพิมายตลาดแคโคราชเสียชีวิต5 ศพญาติเผยคนขับเลยวัดที่จะไปทำบุญจึงกลับรถโดยไม่ทันดูว่ามีรถกระบะตามหลังมาสถิติ 7 วันอันตรายวันสิ้นปี 31 ธันวาคม 61 วันเดียวเกิดอุบัติเหตุ 569 ครั้งเสียชีวิต 72 รายบาดเจ็บ 591 คนสถิติสะสม 5 วันอุบัติเหตุ 2,761 ครั้งเสียชีวิต 314 รายเจ้าหน้าที่ยึดรถเมาแล้วขับสิ้นปีวันเดียว 955 คันยอดยึดรถสะสม 5 วัน 3,684 คันติดกำไร EM กับผู้เมาแล้วขับแล้ว 66 รายฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สำคัญเมื่อคืนนี้ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งรับปีใหม่บุกไปเอาชนะเจ้าถิ่นคาร์ดิฟ3-0แฮร์รี่เคนซัดนำแต่ไก่โฮกับอีก2 ลูกจากซนฮึงมึนและคริสเตียนเอริกเซนพาสปอร์ตเก็บ3 แต้มแซงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นรองจ่าฝูงมี48 คะแนนและตามจ่าฝูงลิเวอร์พูล6 คะแนนปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านไล่บทเอาชนะฟูลแลม4-1ทำสถิติในบ้านยังไม่แพ้ใครเป็นเกมที่10ติดต่อกันรั้งอัน